จบไปแล้วนะครับงานพลุสำหรับคืนนี้ครับผมยังมีต่ออีกหลายคืนนะครับผมเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดไว้ครับผมนี่ครับตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านกันครับ